ท่านผู้ฟังที่เคารพคะท่านที่ต้องการวิทยุ USB หรือซีดีธรรมะเสียงอ่านโดยเพ็ญศรีอินทรทัศน์ไปฟังทบทวนโปรดติดต่อได้ที่ 081-919-7268 081-919-7268 ได้ตลอดเวลาค่ะ